ก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่เคยได้พบเจอกับเรื่องราวสยองขวัญที่ยากจะทำใจลืมได้ลงซึ่งมันเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตของผมเรื่องที่ผมได้เจอนั้นเกิดเมื่อ2 ปีก่อนผมเองเป็นนักศึกษาที่ฐานะทางบ้านไม่ดีสักเท่าไหร่และค่าใช้จ่ายของผมมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรทั้งค่าเช่าหอพักค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันค่าเทอมมหาวิทยาลัยรวมถึงรถมอเตอร์ไซค์ที่ผมใช้ในชีวิตประจำวันก็ยังคงต้องผ่อนอยู่อีกหลายงวดทำให้ผมต้องพยายามดิ้นรนและก็พยายามทำงานในทุกๆอย่างเพื่อให้ชีวิตของผมนั้นดีขึ้นจนกระทั่งวันหนึ่งผมก็ได้เริ่มหัดขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่พอดีซึ่งผมก็หัดขับได้ไม่นานจนกระทั่งในช่วงเย็นทางหัวหน้าวินของผมได้เข้ามาบอกกับผมว่ามีงานพิเศษเป็นงานง่ายๆรายได้ดีจึงอยากให้ผมได้ทำโดยมีร้านอาหารร้านหนึ่งอยากได้คนขับรถส่งอาหารซึ่งจะขอให้รับประจำทุกๆเย็นวันศุกร์แล้ววันนั้นก็มาถึงในช่วงเย็นวันศุกร์วันหนึ่งหลังจากที่ผมเลิกขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างในวันนั้นผมก็ได้ไปตามที่หัวหน้าวินผมได้แนะนำซึ่งมันก็เป็นร้านอาหารที่มีทั้งก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บและอาหารตามสั่งทั่วๆไปทันทีที่ผมไปถึงผมก็เห็นเฮียเจ้าของร้านได้นั่งรอผมอยู่ซึ่งผมก็ได้แนะนำตัวเองว่าผมมารับงานที่เจ้าของวินได้แนะนำเอาไว้ซึ่งหลังจากที่ผมได้รับอาหารมาเสร็จทางเจ้าของร้านก็ได้บอกกับผมว่าให้ไปตามแผนที่ได้เขียนไว้ให้ถ้าคุณไปถึงแล้วก็ให้นำอาหารทั้งหมดใส่ลงในตะกร้าสีแดงแล้วก็รีบกลับทันทีแล้วก็ห้ามหันกลับไปมองที่ด้านหลังเด็ดขาดเมื่อผมได้ดูแผนที่แล้วมันก็ไม่ได้เป็นเส้นทางที่ยากหรือซับซ้อนอะไรมากมายมีเพียงแต่ว่าระยะทางมันค่อนข้างที่จะไกลเท่านั้นเองเจ้าของร้านได้ยื่นเงินให้กับผมจำนวนเงินที่ให้ผมมานั้นก็มากพอสมควรเลยและเจ้าของร้านก็ยังได้บอกกับผมอีกว่าถ้าหากยังไหวในอาทิตย์หน้าก็จะเพิ่มเงินให้ผมมากกว่านี้อีกหรือจะเรียกได้ว่าเป็นจำนวนเงินที่มากเกินไปเลยก็ได้นะครับหลังจากที่ผมได้นำอาหารมาใส่ไว้ที่หลังท้ายรถเสร็จผมก็รีบขับรถออกจากร้านทันทีโดยได้ขับตรงไปตามเส้นทางที่แผนที่ได้เขียนเอาไว้ในช่วงที่ออกจากร้านมันก็เป็นเส้นทางบนถนนหลวงโดยทั่วๆไปแต่เมื่อผมขับไปเรื่อยๆถนนหนทางต่างๆมันก็เริ่มที่จะไม่คุ้นเคยแสงไฟตามทางที่เคยส่องสว่างมันก็ไม่เหลืออีกแล้วจนกระทั่งผมได้มาถึงแยกหนึ่งโดยที่เส้นทางตามแผนที่นั้นมันได้บอกให้ผมเลี้ยวเข้าไปบนถนนลูกรังผมก็ยังไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ขับเข้าไปเรื่อยๆตรงนี้เองกระดาษแผนที่ที่อยู่ในมือของผมมันก็ได้หลุดลอยไปตามสายลมด้วยความตกใจผมจึงรีบจอดรถมอเตอร์ไซค์ที่ข้างทางเพื่อที่จะลงไปหาแผนที่แผ่นนั้นและในวินาทีนั้นเองผมก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีเงาของสิ่งหนึ่งได้เดินเข้ามาบังไฟหน้ารถของผมและเมื่อผมหันกลับไปดูผมได้เห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ที่หน้ารถมอเตอร์ไซค์ของผมรู้สึกแปลกๆแต่ก็พยายามทำใจดีสู้เสือเอาไว้แล้วก็พยายามเดินกลับไปที่รถของตัวเองเมื่อผมเดินเข้าไปใกล้เรื่อยๆผมก็พบว่าร่างของผู้หญิงคนนั้นท่านมีลักษณะเหมือนกับอาม่ามีผมงอกสีขาวยาวประป่ามีหน้าตาคล้ายกับคนจีนแต่ก็มีท่าทางใจดีเอามากๆแล้วท่านก็ได้พูดกับผมพ่อหนุ่มไม่ต้องกลัวหลงทางใช่ไหมเดินตรงไปเลี้ยวซ้ายตรงป้ายข้างหน้าข้ามสะพานเล็กๆก็ถึงแล้วด้วยความตกใจหรือความสับสนอะไรก็แล้วแต่ผมก็ไม่รอช้าแล้วก็รีบขับไปตามเส้นทางที่อาม่าได้บอกเอาไว้แต่ด้วยความมืดบวกกับความวังเวงในตอนนั้นแล้วผมก็ได้พบกับสิ่งที่ไม่คาดคิดผมได้พบกับทางตัน
มันเป็นทางตันที่รอบๆข้างเป็นป่าที่มีหญ้าสูงถึงประมาณหน้าอก แล้วก็มืดสนิทและผมก็ได้เห็นตะกร้าสีแดงที่วางอยู่บนพื้นปูนที่ปูด้วยหินอ่อนและก่อขึ้นมาเป็นขั้นบันไดใช่แล้วครับมันน่าจะเป็นตะกร้าสีแดงที่ทางเฮียเจ้าของร้านได้สั่งให้ผมนำอาหารไปใส่ไว้ข้างในผมได้ลงจากรถมอเตอร์ไซค์และก็ได้เดินไปใส่ในตะกร้าสีแดงอันนั้นหลังจากที่ได้จัดแจงทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยผมก็รีบกลับมาที่รถมอเตอร์ไซค์และกลับรถเพื่อที่จะขับออกมาและในเสี้ยววินาทีนั้นเองด้วยความสงสัยที่มีอยู่เต็มเปี่ยมก็ทำให้ผมเหลือบไปมองที่กระจกข้างของรถมอเตอร์ไซค์และผมก็ได้เห็นเงาของคนหลายคนที่กำลังยืนล้อมตะกร้าสีแดงอันนั้นอยู่มันเป็นภาพที่น่าสยดสยองและทำใจรับได้ยากจริงๆและก็เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดในขณะที่ผมเร่งเครื่องมอเตอร์ไซค์ออกมารถเจ้ากรรมของผมมันก็ดับลงอย่างไม่มีสาเหตุและในตอนนี้เองด้วยความกลัวมันก็ทำให้ผมหันกลับไปมองที่ด้านหลังของตัวเองแล้วผมก็เห็นคนยืนอยู่มากมายทุกๆคนอยู่ในเสื้อผ้าเก่าๆร่างกายมีสีดำเหี่ยวย่นเนื้อตัวขรุขระลักษณะท่าทางเหมือนกับไม่ใช่มนุษย์และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังล่างพวกนั้นมันเป็นสุสานทั้งหมดมันมีลักษณะเหมือนกับฮวงซุยของคนจีนที่น่าจะกว้างเกินกว่า100 ตารางเมตรใช่แล้วครับผมได้รับงานส่งอาหารมาให้กับสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์มันเป็นหลุมศพของร่างที่ไร้วิญญาณก่อนที่ร่างพวกนั้นมันจะกินอาหารกันอย่างอร่อยด้วยความที่ผมกลัวอย่างสุดขีดผมพยายามใช้แรงทั้งหมดเท่าที่มีสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์จนติดแต่ในจังหวะที่ผมรีบบิดออกมานั้นอยู่ๆผมก็กลับไม่รู้สึกตัวสลบไปแบบไม่มีสาเหตุซึ่งในตอนนี้เองหลังจากที่ผมหลับไปผมก็ได้ฝันว่าผมนอนอยู่บนพื้นลูกรังและก็มีผู้คนมากมายมานั่งยองๆมาอยู่ล้อมตัวของผมเต็มไปหมดโดยที่ผมก็ได้แต่นอนอยู่นิ่งๆท่ามกลางสุสานและร่างสีดำมากมายโดยที่ไม่สามารถขยับตัวได้เลยเวลาผ่านไปสักครู่ใหญ่ๆผมก็รู้สึกตัวอีกครั้งเพราะมีเสียงของผู้หญิงที่มีอายุคนหนึ่งกำลังพยายามเรียกผมให้รู้สึกตัวและทันทีที่ผมเริ่มได้สติผมรีบสตาร์ทรถและรีบขับออกมาอย่างเร็วที่สุดโดยที่ผมเห็นภาพเงาดำๆพยายามยื่นมือเข้ามาจับผมไปตลอดทั้งสองข้างทางและหูของผมก็ได้ยินเสียงโหยหวนร้องตะโกนโวกเวกไปด้วยเช่นกันซึ่งมันทำให้ผมขนลุกและหวาดกลัวจนแทบเสียสติผมขับตรงไปเรื่อยๆน่าจะประมาณ20 กว่านาทีได้และผมก็เริ่มเห็นแสงสว่างที่น่าจะเป็นแสงแห่งความหวังของผมมันเป็นแสงไฟจากถนนใหญ่ผมขับตรงไปที่แสงนั้นทันทีหลังจากที่ผมเริ่มได้สติอีกครั้งก็เป็นเวลาประมาณตี 3กว่าด้วยความกลัวในตอนนั้นผมจึงรีบไปที่ร้านอาหารที่จ้างผมในทันทีผมนั่งรออยู่ที่หน้าร้านจนกระทั่งถึงช่วงเวลาที่ร้านเปิดในเวลาประมาณตี 5จึงมาถามเจ้าของร้านแกเห็นสภาพของผมที่มีแผลถลอกไปเกือบทั้งตัวแกก็มีอาการตกใจแล้วก็เรียกผมเข้าไปคุยในร้านซึ่งหลังจากที่ผมเข้าไปในร้านของแกผมก็เห็นชัดเลยครับรูปของอาม่าที่ได้บอกทางกลับให้ผมตั้งอยู่บนหิ้งพร้อมกับรูปคนแก่อีกหลายๆคนหลังจากที่ผมได้พูดคุยกับแกก็บอกผมมาตามตรงเลยนะครับว่าที่แกให้ผมไปส่งอาหารนั้นมันเป็นสุสานของคนจีนที่มีญาติพี่น้องบรรพบุรุษและคนรู้จักของแกอยู่ที่นั่นและที่ผมได้เจอแถวๆตะกร้าสีแดงก็น่าจะเป็นวิญญาณบรรพบุรุษของแกที่ออกมารับอาหารส่วนวิญญาณตนอื่นๆที่พยายามโบกมือเรียกผมนั้นก็อาจจะเป็นวิญญาณของสัมภเวสีตนอื่นๆที่กำลังหิวโหยและมาขอส่วนบุญกับผมหลังจากวันนั้นผมก็ไม่รับงานส่งอาหารให้กับร้านนี้อีกเลยแม้ว่าจะให้เงินผมมากแค่ไหนก็ตาม